สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องไม้วสันต์ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่องไม้วสันต์โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า20กว่าตอนวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง3ช่วงเวลานะครับนั่นก็คือช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกาช่วงที่2เวลา 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงที่3จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับเรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับดาวเทียนหลงเป็นโอกาสสำหรับเราเป็นไปไม่ได้ที่จะกลืนกินมันในคราวเดียวแต่จะค่อยๆกัดก่อนมันเนื่องจากมีโอกาสคาดคิดว่าเราควรจะลองทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงและโอกาสอยู่ร่วมกันมีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพขั้นสูงอยู่บนดาวเทียนหลงและจำนวนผู้เชี่ยวชาญระดับเทพขึ้นไปจะต้องมากกว่าเรานอกจากนี้ยังหมายความว่าที่นั่นจะได้รับความสนใจอย่างแท้จริงสำหรับผู้ที่มีอำนาจในระดับเทพอย่างแท้จริงแต่ผู้ที่มีอำนาจระดับต่ำกว่าระดับเทพเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปกปิดสำหรับสถานการณ์เฉพาะเราจำเป็นต้องรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวเทียนหลงในอนาคตปรมาจารย์สาวดาวเทพสมุทรมองไปที่ถังโอเรนจากนั้นมองไปที่หลานเซนโยเธอพยักหน้าอย่างเงียบๆและพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มโหวตกันดีกว่าข้าสนับสนุนการกระทำนี้ขณะที่เธอพูดเธอก็ยกมือขึ้นชายวัยกลางคนที่นั่งข้างเธอยกมือขึ้นเป็นคนที่สองหวังเทนโยไม่ได้ยกมือขึ้นแต่แสดงท่าทีคัดค้านสมาชิก2คนของสำนักถังมองหน้ากันและถังเหมาใส่หัวเบาๆโดยไม่ยกมือขึ้นแต่เหมืองเฟยก็ยกมือขึ้นซูเหลายกมือขึ้นและยี่เหลาก็สับสนเล็กน้อยเขายังไม่หายจากอารมณ์อย่างเต็มที่แต่เขามองไปที่ถังเหรียญเมื่อเขาเห็นถังเหรียญยกมือขึ้นเขาก็แทบจะตามถังเหรียญยกมือขึ้นต่อไปจะทำแผนโดยละเอียดเท่านั้นเองปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรตัดสินใจขั้นสุดท้ายหลังจากการประชุมสาวราเทพสมุทรสิ้นสุดลงถังเหรียญก็ยืนขึ้นพยักหน้าให้ทุกคนที่อยู่หน้าที่นั้นและเดินไปที่บันไดเมื่อเขาเดินผ่านหลานเซนโยเขาก็ยกมือขึ้นแล้วโอบแขนรอบไหล่แล้วพาเขาขึ้นไปชั้นบนด้วยกันเมื่อมองดูพวกเขาจากไปชายวัยกลางคนที่นั่งถัดจากปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรก็ยิ้มและพูดว่าข้ารู้สึกได้ว่ายุคใหม่กำลังจะมาถึงข้าก็หวังเช่นนั้นและในที่สุดข้าก็จะสามารถปลดเปลื้องความรับผิดชอบนี้ออกไปได้ปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรกล่าวด้วยความสับสนเล็กน้อยเธอยังคงสงบอยู่เป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งชายคนนี้กลับมาและทำลายความสงบภายในของเธอยังคงจำความรู้สึกที่ได้เห็นเขาครั้งแรกได้อย่างชัดเจนพอมาคิดดูแล้วมันก็แปลกจริงๆหลานเซียนโยตามถังเหรนกลับไปที่ห้องแล้วปิดประตูถังเหรนถามเขาว่าเจ้าจะอยู่ในสถาบันการศึกษาได้นานแค่ไหนหลานเซียนโยกล่าวว่าคงไม่นานเกินไปเพื่อรักษาเอกลักษณ์ของชิวเชียวยิ่งเรากลับไปเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นแต่ถ้าว่าเมืองเทียนหลงจะต้องวุ่นวายแน่นอนเพราะกิจการของเผ่าพันธุ์ยูคงดังนั้นจึงไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ในระยะสั้นแผนของข้าคือออกเดินทางใน3วันหรือ5วันทางเหรียญพยักหน้าและพูดว่าเวลายังคงน้อยอยู่ข้าจะพยายามช่วยให้เจ้าปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงในร่างกายในช่วงเวลานี้มาเลยขณะที่เขาพูดเขาก็โบกมือขวาหลานเซนโยเพียงสัมผัสได้ถึงแสงสีทองที่ส่องรอบตัวเขาวินาทีต่อมาภาพตรงหน้าเขาก็เกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนไปนี่คือวังอันมืดมิดล้อมรอบด้วยเสาขนาดใหญ่มีแสงสีทองส่องออกมาเล็กน้อยด้านในสุดมีบัลลังก์และบัลลังก์ว่างเปล่ามีความรู้สึกของการกดขี่ที่มองไม่เห็นทั่วทั้งพื้นที่เหรียญยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่ไกลมองไปยังพื้นที่นั้นถอนหายใจเบาๆและพูดว่าในตอนแรกปู่ของเจ้าทิ้งร่างโคลนของเขาไว้นั่นก็คือผู้อาวุโสถังเพื่อสอนทักษะของเขาให้ข้าอ่านการฉายภาพจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาตอนนี้ข้าจะใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของข้าจำลองสถานที่นี้เพื่อติดตามเจ้าในการฝึกฝนของเจ้านี่คือพื้นที่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของข้าเจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการโจมตีข้าใช้ความสามารถทั้งหมดของเจ้ารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง
ตกลงครับหลานเซินหยูพยักหน้าเขาไม่ได้โจมตีถังเหรินในทันทีแต่เขายืนอยู่ที่นั่นและสงบลงปรับพลังวิญญาณปรับพลังจิตและปล่อยให้แก่นแท้และจิตวิญญาณของเขาสลายไปเป็นร่างเดียวในขณะที่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในแกนกลางของมังกรอย่างเงียบๆรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเขาหลังจากได้รับผลกระทบจากพลังสายเลือดและจิตวิญญาณเมื่อเขาเผชิญหน้ากับพลังของเฉินเล่ยมาก่อนเขาได้ค้นพบแล้วว่าเขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงการทะลุผ่านวงแหวนที่6ได้เพิ่มความแข็งแกร่งของเขาไปสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนดวงตาของเขาค่อยๆแข็งขึ้นและเขาก็ยกมือซ้ายขึ้นชิ้นส่วนของเกศสีเงินโผล่ออกมาจากมือซ้ายของเขาอย่างรวดเร็วครอบคลุมแขนซ้ายของเขารัศมีสีจางๆก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัวของเขาด้วยจากเท้าของเขาวงแหวนวิญญาณก็ลอยขึ้นมาหากวิญญาจารย์คนใดเห็นวงแหวนวิญญาณบนร่างกายของเขาในเวลานี้เขาจะต้องกรีดร้องด้วยความประหลาดใจอย่างแน่นอนเพราะเห็นได้ชัดว่านั่นคือวงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองวงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองสื่อถึงวงแหวนวิญญาณของสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่มีอายุมากกว่า 200,000 ปีไปชิวๆและหลานเมืองฉินต่างก็มีวงแหวนวิญญาณเช่นนี้และเนื่องจากพวกเขารวมเข้ากับหงส์มรกตปีจี้และมังกรอเวจีราชินีปีศาจวงแหวนของพวกเขาถัดมาทั้งหมดก็ได้รับจากสัตว์วิญญาณที่ไม่มีใครเทียบได้ทั้งสองนี้ดังนั้นพวกมันจึงเป็นสีส้มสีทองทั้งหมดสัตว์วิญญาณ2ตัวนี้มีความสามารถมากกว่า10อย่างวงแหวนวิญญาณสีส้มสีทองแต่ละวงสามารถมาพร้อมกับทักษะวิญญาณ3อย่างได้สำหรับหลานเซนโยแม้ว่าสีของวงแหวนวิญญาณของเขาจะเปลี่ยนไปแต่จำนวนทักษะวิญญาณก็ไม่เปลี่ยนแปลงรวมถึงทักษะวิญญาณด้วยสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงคือพลังของทักษะวิญญาณความสามารถในการควบคุมธาตุต่างๆตั้งแต่ระดับวงแหวนวิญญาณ10 ปีดั้งเดิมจนถึงระดับปัจจุบันมากกว่า 200,000 ปีได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์และมือขวาของเขามีพลังที่แทบจะบ้าคลั่งเมื่อกำมือซ้ายของเขาแน่นทันใดนั้นอากาศก็ร้อนขึ้นและเมื่อมีร่างกายของหลานเซนโยเป็นศูนย์กลางพื้นที่โดยรอบก็กลายเป็นสีแดงไฟทันทีไฟที่ลุกโชนพุ่งออกมากลายเป็นเสาลาวาและพุ่งตรงไปยังทิศทางของถังโอเรนจากนั้นร่างกายของหลานเซนโยก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและมีชั้นของคริสตัลคล้ายทับทิมปรากฏขึ้นบนพื้นผิวทั้งหมดของเขาอุณหภูมิที่สูงในรอบเพิ่มขึ้นไปสู่ระดับที่น่ากลัวอย่างยิ่งในทันทีเสาลาวาและไฟพุ่งเข้าใส่ถังโอเรนเขาเพิ่งวาดวงกลมด้วยมือขวาและลาวาร้อนก็หายไปต่อหน้าเขาหลานเซนโยไม่ท้อแท้เสาลาวาสิ้นสุดลงและถูกแทนที่ด้วยน้ำมังกรน้ำขนาดใหญ่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและพุ่งเข้าหาถังโอเรนในเวลาเดียวกันที่ถังโอเรนยืนอยู่ก็มีเสาน้ำขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาแต่มันพ่นออกไปทั่วร่างกายของเขาไม่สามารถสั่นสะเทือนร่างกายของเขาได้เลยการโจมตีของหลานเซนโยอยู่เหนือการควบคุมและอุกกาบาตขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามุ่งหน้าตรงไปยังถังโอเรนในเวลาเดียวกันลมหมุนสีฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าห่อหุ้มอุกกาบาตและเปลวไฟที่ลุกโชนติดอยู่กับอุกกาบาตลมไฟดินทักษะการหลอมรวมธาตุทั้ง3อุกกาบาตฝนดาวตกเสียงคำรามที่รุนแรงระเบิดทำให้ทั้งห้องโถงสั่นเล็กน้อยเมื่อธาตุทั้ง3นี้รวมกันหลานเซนดูเองก็รู้สึกมีความสุขการควบคุมธาตุต่างๆของเขาถึงจุดที่เขาสามารถใช้มันแทนนิ้วและแขนได้เหมือนกับว่าธาตุทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาอยู่ห่างออกไปและออกคำสั่งให้ธาตุของเขาโจมตีธาตุเหล่านี้ได้รับการจับคู่อย่างเป็นธรรมชาติได้รวมเข้ากับการโจมตีที่เหมาะสมที่สุดเพื่อโจมตีถังโอเรนเขาไม่มีแกนวิญญาณมีเพียงแกนมังกรแต่แกนมังกรให้พลังสายเลือดอย่างต่อเนื่องซึ่งถูกแปลงเป็นพลังวิญญาณและกลายเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์และมหาศาลควบคุมและดึงดูดธาตุต่างๆถังโอเรนจมอยู่ในพายุธาตุในขณะนี้ในใจกลางของพายุธาตุรัศมีสีทองปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆและเสียงคำรามทั้งหมดก็หยุดลงหลานเซนโยรู้สึกว่าหลุมดำดูเหมือนจะปรากฏขึ้นในทิศทางนั้นและดูดซับพลังงานทั้งหมดที่เขาส่งออกไปธาตุคือถูกกลืนหายไปทั้งหมดมันทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกกลืนหายไปทันทีร่างของเขาถูกดึงไปข้างหน้าและเซไป 2-3 ก้าวถังโอเรนยังคงยืนอยู่ที่นั่นยังคงยิ้มและทุกสิ่งรอบตัวของเขายังคงเหมือนเดิม
ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างการควบคุมธาตุของเจ้ากับนาน่าก็คือมันไม่บริสุทธิ์เพียงพอเมื่อความเข้มของธาตุถึงระดับหนึ่งเจ้าไม่จำเป็นต้องจำลองมันเป็นสิ่งใดเลยเจ้าต้องการเพียงธาตุบริสุทธิ์เพื่อสร้างพลังทำลายล้างที่ทรงพลังที่สุดธาตุที่เรียบง่ายยิ่งควบคุมและหลอมรวมได้ง่ายขึ้นอังโอเรนพูดกับหลานเซนโยหัวใจของหลานเซนโยขยับบนฝ่ามือซ้ายกระแสน้ำวนเล็กๆที่เกิดจากธาตุพื้นฐาน4อย่างปรากฏขึ้นแบบนี้ใช่ไหมพายุสีธาตุเป็นการเคลื่อนไหวสูงสุดที่เขาใช้ในหอจิตวิญญาณเพื่อที่จะเติบโตด้วยตัวมันเองมันแทบจะระเบิดแท่นบูชาวิญญาณแต่เมื่อเขาใช้มันอีกครั้งเขารู้สึกว่ามีบางอย่างแตกต่างออกไปเขาพบว่าเขาสามารถควบคุมความเร็วและความรุนแรงของการเติบโตของพายุธาตุนี้ได้แล้วแทนที่จะไม่สามารถควบคุมมันได้โดยการพึ่งพาการเติบโตแบบคุ้นคิดเท่านั้นกระแสวังวนนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและในไม่ช้ามันก็ขยายเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง10 เมตรในบรรดาสีทั้ง4นั้นมีแสงฟ้าร้องจางๆอังอุรินยิ้มและพยักหน้าและกล่าวว่าใช่นี่เป็นการประยุกต์ใช้ธาตุพื้นฐานที่ดีมันเหมือนกับภัยพิบัติฟ้าแลบฟ้าร้องที่เจ้าจะต้องเผชิญเมื่อเจ้าตีขึ้นรูปขั้นเทพตอนนี้ดูเหมือนว่าเมื่อเจ้าไปถึงช่างตีเหล็กระดับเทพเจ้าสามารถเผชิญหน้ากับพายุสายฟ้าได้ดีกว่าที่ข้าทำแต่ทว่าพายุสายฟ้า4 ธาตุนั้นไม่แรงที่สุดยังมีพายุสายฟ้า7 ธาตุนอกเหนือจากธาตุทั้ง4ยังมีธาตุทั้ง3ประการนั่นก็คืออวกาศแสงสว่างและความมืดเจ้าเคยเห็นสายฟ้าในกระแสวังวนธาตุของเจ้าบ้างไหมนั่นเป็นพลังที่น่ากลัวที่สุดเพราะมันเป็นพลังพิเศษที่รวมคุณสมบัติของธาตุทั้ง4เข้าด้วยกันตัวมันเองมีทั้งน้ำไฟดินและลมดังนั้นมันจึงสามารถทะลุผ่านน้ำไฟดินและลมได้จึงเรียกว่าภัยพิบัติสายฟ้าเมื่อควบคุมได้จะพบว่าพลังธาตุบริสุทธิ์นั้นอยู่ไกลเทียบกันไม่ได้มีลักษณะเรียบง่ายมากแต่พลังของมันทรงพลังมากหลานเซนยูควบแน่นพายุธาตุในขณะที่ฟังคำอธิบายของทางโอเรนพลังจิตของเขาจมลงในกระแสวังวนพยายามควบคุมมันและนำทางสายฟ้าเหล่านั้นที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติภายในแต่เขาพบว่าสายฟ้ามีขนาดเล็กมากจนดูเหมือนจะกระจายไปทุกมุมของกระแสวังวนการนำทางและควบคุมพวกมันยากมากหากใส่พลังจิตน้อยไปก็ควบคุมไม่ได้หากใส่พลังมากไปอาจเสียงระเบิดได้ดังที่ถังโอเรนพูดเขารู้สึกได้ว่าพลังสายฟ้าที่มีอยู่ในพายุธาตุนั้นทรงพลังมากแต่สายฟ้าประเภทนี้หลวมมากและไม่สามารถควบคุมได้ในตอนแรกแม่ของเจ้าไม่สามารถควบคุมพลังนี้ได้เพราะมันยากมากที่มันจะควบแน่นเองแม้แต่จะถูกกรองด้วยตัวมันเองแต่ทว่าด้วยร่างกายของเธอไม่สามารถกรองได้สำเร็จมันจะสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของเธอไม่มีร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนเจ้าและข้าแต่พลังการควบคุมธาตุของเธอดีดังนั้นเธอคิดว่าเธอจะลองดูเท่าที่ข้ารู้เทพเจ้ามังกรมีฉายาว่าเทพแห่งการพิพากษาเช่นกันในอาณาจักรเทพเจ้าตอนนั้นพายุธาตุควรอยู่ที่ความสามารถในการควบคุมทางโอเรนพูดบูรณาการเข้ากับตัวเองรวมพายุธาตุที่น่าสะพรึงกลัวเข้ากับร่างกายของเราเองเพื่อปรับแต่งพลังแห่งสายฟ้างั้นเหรอมุมปากของหลานเซนยูกาตกถ้าเขาไม่รู้ว่านี่คือบิดาผู้ให้กำเนิดของเขาคงจะคิดว่าทางโอเรนกำลังจะให้เขาฆ่าตัวตายแต่เขาสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวของธาตุสายฟ้าเมื่อพิจารณาจากการควบคุมตอนนี้เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าระดับพลังวิญญาณในปัจจุบันของเขาน่าจะเทียบได้กับระดับพลังวิญญาณของราชจินนานาพรหมยุทธ์แต่พลังที่มีอยู่ในภัยพิบัติของสายฟ้านั้นน่ากลัวมากจนเขารู้สึกว่าแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพก็ไม่เต็มใจที่จะเสี่ยงกับมันถ้าอย่างนั้นให้ข้าลองดูหลานเซนยูหายใจเข้าลึกๆและเทพายุธาตุเข้าไปในร่างกายของเขาอย่าวิตกกังวลใช้ความสามารถของราชามังกรทองเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพของเจ้าก่อนใช้สิ่งที่เจ้าทำได้อังโอรินเตือนเขาอย่างรวดเร็วจู่ๆหลานเซนโยก็ตื่นขึ้นและเกศสีทองก็ปรากฏขึ้นร่างกายของมังกรทองร่างกายของมังกรทองที่มีอำนาจสูงสุดขอบเขตของความรุนแรงของมังกรทองทักษะวิญญาณที่5ของหลานเซนโยของราชามังกรทองและทักษะวิญญาณที่6ที่เพิ่งตื่นขึ้นใหม่ร้อนเป็นประเภทการโจมตี
ไม่สามารถเสริมกำลังตัวเองได้ หลังจากใช้ทักษะการขยายวิญญาณหลัก3ทักษะแล้วหลานเซินหยูก็รู้สึกว่าทั้งภายในและภายนอกร่างกายของเขากลายเป็นสีทองทางเหรียญก้าวไปข้างหน้าและอยู่ตรงหน้าเขาแล้วพยักหน้าให้เขาหลานเซินหยูหายใจเข้าลึกๆเขากล้าหาญและกล้าที่จะลองและมีถังโอเรนคอยปกป้องเขาจะไม่กล้าทำอะไรอีกล่ะและจริงๆแล้วเขารู้สึกมาโดยตลอดว่าความสามารถของเขามากเกินไปเล็กน้อยซึ่งมาจากการควบคุมธาตุของย่านเงินครามลวดลายสีเงินพลังของย่านเงินครามลวดลายสีทองและทักษะวิญญาณต่างๆที่มาพร้อมกับมันประกอบกับทักษะการต่อสู้ของเขาเองการมีความสามารถมากเกินไปบางครั้งก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเพราะเขาไม่เคยพบวิธีที่จะบูรณาการความสามารถเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์โดยเฉพาะวิธีการเพิ่มพลังของการต่อสู้ของเขาโดยตรงการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เช่นพายุธาตุสามารถใช้ได้ภายใต้สถานการณ์บางอย่างเท่านั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้ปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขามากนักแต่คราวนี้ภายใต้คำแนะนำของถังโอเรนเขารู้สึกอย่างคลุมเครือว่านี่ดูเหมือนจะเป็นที่ทางที่เขามองหาภายใต้การแนะนำของหลานเซินหยูพายุแห่งธาตุก็ค่อยๆหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาตามมือซ้ายของเขาทันใดนั้นหลานเซินหยูก็รู้สึกถึงความบ้าคลั่งของธาตุทั้ง4เป็นครั้งแรกแม้ว่าธาตุทั้ง4นี้จะเสริมซึ่งกันและกันแต่ก็สร้างเป็นองค์รวมแต่เป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทั้งภายนอกร่างกายและภายในร่างกายกระแสวังวนในหน้าอกของหลานเซินหยูสว่างขึ้นเกือบจะในทันทีมันทำให้ร่างกายของเขาสดใสเช่นลมปราณกระดูกกล้ามเนื้อและอวัยวะภายในร่างกายแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานพายุแห่งธาตุที่โหมกระหน่ำได้หลานเซินหยูทำงานอย่างหนักเพื่อควบคุมพายุธาตุและในขณะเดียวกันก็ตัดการดูดซับพลังของธาตุภายนอกของเขาเองและควบคุมพายุธาตุภายใต้พลังปัจจุบันของเขาแต่ทว่าเรื่องนี้เขายังคงรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังจะระเบิดเมื่อใดก็ได้สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือเสียงฟ้าร้องที่เกิดจากการเสียดสีภายในพายุธาตุแม้แต่ร่างกายของเขาก็ยังไม่สามารถหยุดสิ่งนั้นได้เกือบจะรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกเจาะเป็นพันรูโชคดีที่ร่างกายของเขาแข็งแกร่งพอแต่ถึงอย่างนั้นพลังงานในร่างกายของเขาก็ยังคงผันผวนไม่เสถียรควบคุมและปราบปรามทางโอเรนพูดด้วยน้ำเสียงโถมเขาไม่ได้ช่วยหลานเซินหยูควบคุมมันเนื่องจากในกระบวนการควบคุมพลังงานพายุธาตุที่โหมกระหน่ำในร่างกายจึงเป็นความพยายามของหลานเซินหยูที่จะควบคุมพลังงานของเขาเองความพยายามนี้มีความสำคัญมากทำให้เขาสามารถปรับตัวเข้ากับความแข็งแกร่งของตัวเองได้ในเวลาที่สั้นที่สุดพลังวิญญาณในร่างกายของหลานเซินหยูเพิ่มขึ้นและเขาได้ร่วมมือกับพลังของสายเลือดของเขาเพื่อไล่ตามและสกัดกั้นพายุธาตุโดยควบคุมพวกมันภายในระยะที่กำหนดเพื่อไม่ให้แพร่กระจายหรือระเบิดออกไปด้านนอกความรู้สึกนี้ไม่วิเศษเกินไปในไม่ช้าหลานเซินหยูก็จมอยู่ในการต่อสู้ภายในนี้เขาต้องมีสมาธิอย่างสมบูรณ์และพยายามระงับกระแสวังวนของธาตุมิฉะนั้นอาจมีความเสี่ยงที่พายุธาตุจะถูกปลดปล่อยและสร้างความหายนะนี่เทียบเท่ากับการต่อสู้บนขอบแห่งชีวิตและความตายและไม่ควรมีความประมาทในสถานการณ์นี้ความเร็วในการควบคุมพลังจะช้าขนาดนี้ได้อย่างไรทางโอเรนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของหลานเซินหยูอย่างเงียบๆและพยักหน้าเบาๆนี่คือฐานะที่เขาต้องการให้หลานเซินหยูค้นหาและมันก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการคว้าความแข็งแกร่งที่พัฒนาใหม่อย่างรวดเร็วสำหรับวิญญาจารย์ทั่วไปมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำเช่นนี้เพราะมันอันตรายเกินไปถ้าสิ่งหนึ่งไม่ดีมันจะระเบิดเองแต่สำหรับหลานเซินหยูไม่มีความเสี่ยงดังกล่าวเพราะคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาคือมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบันหลานเซินหยูค่อยๆอาศัยพลังจิตพลังวิญญาณและพลังสายเลือดที่พัฒนาขึ้นอย่างมากของเขาเพื่อปราบปรามพายุธาตุนี้ซึ่งไม่รุนแรงเกินไปและควบคุมมันได้ภายในขอบเขตที่กำหนดในระหว่างกระบวนการบีบเขาค้นพบว่าแสงไฟฟ้าในพายุธาตุนั้นล้นออกไปด้านนอกอย่างต่อเนื่องบนพื้นผิวของกระแสวังวนเนื่องจากปริมาตรของกระแสวังวนลดลงและเมื่อพลังงานของตัวเองสัมผัสกับแสงสายฟ้านี้เขาจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงทันทีแม้แต่พลังสายเลือดของเขาเองก็ยังรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังจะละลายไปเมื่อสัมผัสกับแสงสายฟ้าชนิดนี้
พลังวิญญาณก็ยิ่งทนไม่ไหวเหมือนวัวโคลนที่จมอยู่ในทะเลหากเขาสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณเขาจะรู้สึกมึนงงทันที เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ